ว่าเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราให้ว่างๆให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ทำใจว่างๆนะจ๊ะแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมา2 เส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้ง2ตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดขึ้นมา2 นิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญเพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานที่พระพุทธเจ้าและอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์นับสงฆ์พระองค์ไม่ถ้วนเมื่อท่านเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารท่านก็คลายความผูกพันจากทุกสิ่งใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้ยหยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายท่านหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจนกระทั่งถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ข้างในใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ข้างในแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆบริสุทธิ์
เหมือนกระจกส่องเงาหน้าบ้างเหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนแก้วบ้างเหมือนเพชรใสๆและยิ่งกว่านั้นกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่บารมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันปรากฏขึ้นที่กลางกายฐานที่7ดวงนี้เป็นดวงธรรมเบื้องต้นดวงแรกเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคแปลว่าหนทางเบื้องต้นหรือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนะนิพพานเพราะมรรคผลนิพพานอยู่ในตัวในกายมนุษย์ท่านก็หยุดใจนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปใจก็นิ่งแน่นนุ่มนวลสะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลาแล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในแนวดิ่งก็เข้าไปถึงดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะซึ่งซ้อนกันอยู่ภายในซึ่งกันและกันดวงศีลซ่อนอยู่ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงสมาธิซ่อนอยู่กลางดวงศีลดวงปัญญาซ่อนอยู่กลางดวงสมาธิดวงวิมุตติซ่อนอยู่ในกลางดวงปัญญาโดยวิมุตติญาณทัศนะซ่อนอยู่ในกลางดวงวิมุตติเป็นชั้นๆเข้าไปตะกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะก็ขยายมาเป็นกายมนุษย์ละเอียดหน้าตาเป็นตัวเองนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับกายมนุษย์หยาบก็จะเห็นอย่างเนี้ยเป็นชั้นๆเข้าไปกายจะถูกถอดเป็นชั้นเข้าไปแต่ละกายถูกเชื่อมด้วยธรรม6ดวงใสบริสุทธิ์ตั้งถึงกายทิพย์หยาบละเอียดกายรูปภพหยาบละเอียดกายอรูปภพหยาบละเอียดกายธรรมโพธิภูหยาบละเอียดหน้าตักหย่อนก็5 วานิดหน่อยกายธรรมพระโสดาบันหน้าตัก5 วาสูง5 วาเกศเอาโพธิ์ตูมกายธรรมพระสกทาคามีหน้าตัก10 วาสูง10 วาเกศเอาโพธิ์ตูมใสบริสุทธิ์ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียดก็หน้าตัก15 วาสูง15 วาเกศเอาโพธิ์ตูมใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นร่างถึงกายธรรมพระอรหันต์ทั้งหยาบทั้งละเอียดหน้าตัก20 วาสูง20 วาใสเกินใสบริสุทธิ์มากซ่อนกันอยู่กายใหญ่ซ่อนอยู่ในกลางกายเล็กเป็นชั้นๆเข้าไปซ่อนกัน
กายที่สำคัญคือกายธรรมแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาลากายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผลอัตถกิจ20 วาสูง20 วาท่านบรรลุธรรมไปอย่างนี้เนี่ยทุกพระองค์เหมือนกันหมดแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพระสาวกมนุษย์เทวดาทั้งหลายซึ่งก็ล้วนจะมีกายธรรมให้ได้เข้าถึงธรรมกายเช่นเดียวกับพระองค์ทุกๆพระองค์จะเป็นอย่างนี้แหละนี่คือทางมรรคผลนิพพานต้องเดินอย่างนี้เด็กคุณหลวงปู่พระมงคลเทวดีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารท่านบอกว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ต้องเป็นอย่างนี้ผิดจากนี้ไม่ใช่เมื่อท่านยืนยันอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเป็นลูกเป็นหลานท่านก็ต้องดำเนินรอยตามฝึกใจให้หยุดให้นิ่งอยู่ที่กลางกายให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวในช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราทั้งในยามที่เรายังแข็งแรงอยู่หรือยามที่ร่างกายอ่อนแอเจ็บไข้ได้ป่วยแม้กระทั่งใกล้จะละโลกนี่เป็นงานที่แท้จริงของเราเป็นกิจที่จะต้องทำละเกี่ยวกับตัวของเราเข้าถึงได้ก็จะมีความสุขที่ไม่มีประมาณมีความสุขมีความบริสุทธิ์สว่างเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผยเราก็จะได้รู้จักตัวของเราเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะอีกทั้งจะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขสำหรับชีวิตปัจจุบันชาตินี้แหละทั้งอริยบทนั่งนอนยืนเดินจะเป็นสุขอย่างยิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงธรรมใสๆกายในกายหรือองค์พระธรรมกายที่อยู่กลางกายของเรานะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาฝึกใจให้หยุดนิ่งฝึกนิ่งให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดในกลางดวงใสที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเรานะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจหยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆสม่ำเสมอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ในกลางดวงใสๆสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจจะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองหรือเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป
เมื่อเราเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไปแต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาใหม่และก็ภาวนาสัมมาอรหังประคองใจกันไปอย่างที่นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกทุกคนผู้มีบุญจะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชาให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะให้วันคืนล่วงไปด้วยการเป็นอยู่ด้วยความเป็นประมาทฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ